ครับบันหลังจากกันตำเครื่องแล้วนะครับพี่น้องมาเบิ่งบันตำเครื่องแล้วไก่มีล่างคนนะครับไก่นี่ทำการเอาเครื่องที่เข้ามักนี่มาคลุกลงไก่นะครับพี่น้องนี่คือวิธีนั้นเครื่องเขากดผงครับพริกไทยห้อยลงไปครับอันนี้พริกไทยนี่ห้อยลงไปพริกไทยโรยลงไปเครื่องปรุงขมิ้นรสดีครับรสดีพี่น้องรสดี1 ช้อนผงปรุงรสนะส่วนเดียวพอครับจังหน่อยขาดบ่ได้แม่นตัวนี้นะพี่น้องอันนี้นี่เนาะผงหมักหมูแดงเครื่องปรุงรอยี่ห้อยังเดี๋ยวลิขสิทธิ์ที่มาครับใส่ไป1 ช้อนนะนี่ผงหมักหมูแดงนี่ครับเครื่องเทศอันมักไก่มักหมูมักหยังโอ้ยแซ่บเบิดครับเครื่องนี่ครับใส่ลงไปหอมกุ๊กครับเขาจะมีเครื่องผสมในตัวคนให้เข้ากันนะครับโอ้ไก่เลยพี่น้องเนาะตามด้วยซอสหอยนางรมต้องใส่นะพี่น้องต้องใส่จะทำตามด้วยน้ำตาลเล็กน้อยตามไปเล็กน้อยน้ำตาลอยู่ไหนเนาะน้ำตาลเล็กน้อยครับพี่ครับก็ข้นครับข้นข้นครับพี่นี่เป็นสูตรของเจ๊สาวทุ่งนะครับเมนูสาวทุ่งครับผมบอกคือไผ่ครับสูตรครับผมเราก็จะหมักไปคนไปให้มันเข้ากันด้วยพี่น้องคนให้เข้ากันเครื่องเข้ากันคลุกเข้าให้เครื่องเข้ากันครับจะได้มาเป็นประมาณนี้หมักไปพี่น้องหมักทิ้งไว้5 นาทีนะครับผม5 นาทีไก่หลังจากนั้นเรา15กันมาเบิ่งวิธีการเอาไปย่างในโอ่งนะครับผมเฮ็ดจังไดเนาะถิ่มไก่ไปก่อน5 นาทีครับบัดหลังจาก5 นาทีผ่านไปแล้วมาทำการเสียบไก่นะเนาะเสียบให้เข้านี่เด้อเสียบไว้ประมาณนี้เสียบไก่นะพี่น้องเสียบกิ่งลงบุญละบันพี่น้องเอ้ยมันหน่อยคนทำการเสียบนะเสียบลงสิไก่ลงมาหน่อยไว้นี่ก็เสียบไปเรื่อยครับเสียบไปจนครบนะครับเสียบไก่เอาพี่น้องหลังจากห้อยแล้วบันมันจะเป็นอย่างนี้เนาะนี่น้องไก่อยู่สิปลายบันผ้ามาเบิ่งกันวิธีการเอาลงโอ่งไปพี่น้องไปตามมาขออนุญาตล้างมือก่อนครับล้างมือไปทำการอบในโอ่งเนาะหรือย่างในโอ่งครับผมบันไปเบิ่งโอ่งที่เตรียมไว้ครับนี่พี่น้องบันนี่เขาเสียวลงย่างอันนี้เห็นไหมครับนี่เป็นเตานะครับพี่น้องเนี่ยเบิ่งตอนเอาลงโอ่งนะพี่น้องบันเบิ่งเอาถ้าเบิ่งมาพี่น้องบันนี่ทำการเอาไก่ลงโอ่งเนาะไก่ที่เราหมักไว้นะครับเอาไปโคตรลงในโอ่งนี่ที่เราใส่ราดน้ำจิ้มไปหน่อยนึงนี่พี่น้องนี่นะครับนี่ใส่เลยนะครับครับผมนี่พี่น้องบ้านเอาไปขี้เพิ่นออกนะครับมันแน่นกันไรโอ้พี่น้องเบิ่งดูครับบ้านนี่เป็นยังไงครับครับบ้านอบไว้ครับอบไปเรื่อยๆนี่
ดใส่ปากโอ่งเนี่ยยับออกมาเบิ่งครับผมนี่จะเป็นประมาณนี้เนาะครับบานเนี่ยปิดปากโอ่งบานเนี่ยหาแนวปิดปากโอ่งเข้าไปโอ้ยคลิปนี้สมบูรณ์สมบัตินะครับพี่น้องเฮ็ดเองทำเองทุกคลิปเลยครับ เอาเนี่ยเอากระมังมาปิดไว้ครับบานนี้ครับบานเนี่ยหลังจากปิดโอ่งไว้กับทำการอบเนาะความร้อนมันก็จะอยู่ในโอ่งนะพี่น้องนี่อบโอ่งข้างในก็จะเป็นไฟนะครับเดี๋ยวภาพเปิดเบิ่งกันครับผมจัก30 นาทีจังมาเปิดเบิ่งเนาะนี่ครับนี่ครับไก่อบโอ่งเนาะพี่น้องปิดไว้ครับในความร้อนเพิ่นอยู่ในนี่เนาะครับไปประมาณจัก30 นาทีจังมาเปิดเบิ่งนะครับผมสิใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วครับเพื่อสิได้กินเนาะพี่น้องโอ้ยเมนูนี่สมบุกสมบันอะไรครับ30 นาทีจังมาเบิ่งครับวันนี้พี่น้องบานนี่พามาเบิ่งนี่เนาะเป็นจังสีเนาะบานความร้อนมันสิอบอยู่ข้างในนี่เนาะครับนี่ไก่เฮาสิแขนไว้นี่มันสิค่อยๆแฮมไปเรื่อยๆนะครับผมหนังก็สิกรอบๆข้างในก็สิชุ่มๆเนาะพี่น้องเวลานี้เฮากับปิดฝาไว้ก่อนเนาะพี่น้องบานนี้จังมาเบิ่ง30 นาทีจังมาเบิ่งอีกเนาะพี่น้องโอเคครับผมได้เวลาเปิดพี่น้องบานเนี่ยอบไก่เศร้าทุ่งไก่อบเศร้าทุ่งนะครับโอ้โห พี่น้องเดี๋ยวอ้ำลามมาดิ เอาขันทดลองเนาะพี่น้องเนาะลองเบิ่งลงทุนจ่อโอ่งน้ำไปแล้ว600-700ไปเลยพี่น้อง มาเฮ็ดเตาอบมาทำแต่ที่เป็นช่วงใดออกมาก็เห็นเนาะเรื่องงาม ครับเอาไก่ขึ้นเลยครับ เดี๋ยวยกไก่ขึ้นเบิ่ง เอาผ่าจับฝั่งหนึ่งครับห่อนเอาผ่าจับฝั่งหนึ่ง ข้างในห่อนเลย เอาไปใส่กระมังครับ โอ้โถ ผ่าจับครับขอรูปนิ่งนะครับขอรูปนิ่งนะครับโอ้ ไก่อบพี่น้องเหลืองงามเป็นแซ่บ เอาย่อๆนะครับย่อๆนะครับ เตะดังห้อยๆพี่น้องย่อปั่นเป็นไงมาพี่น้องมาบ่เนี่ย สีมัน สีแต่แซ่บพี่น้องสีแต่แซ่บเหลืองงามแล้วฮ้อน ครับได้ละไป เอาสิ เอาย่างให้มาครับนะ อย่างดีเลยกับให้ม้าเนาะพี่น้องเนาะ ลงกระมังครับผมโอ้เอามาซิมให้พ่อแม่พี่น้องกินว่ามันเป็นยังไง ที่จะได้ถอดอะไรก่อน เอากันเราบีออกแล้วครับ มองมือเนาะนี่บางแกตอนนู้นพี่น้องเป็นจะได้แซ่บป่ะ อ่อนซักตัวไว้ไปงัดท่ากระดูกมันบ่โอ้ข้างในเนื้อข้างในเนื้อนี่ ห่อนพี่น้องห่อน โอ้ซ้ำขนาดครับเนื้อ เอาลองบางแก้วทำจนเพื่อนนุ่มหวานครับเนื้อนุ่มหวานพี่น้อง บีออกมาแล้วบี อันนั้นที่ค่อยจับค่อยใบมันยังพี่น้องมันฮ้อน โอ้เนื้อช้ำขนาดครับมันกรอบ มาเริ่มบ่เนี่ยนี่พี่น้อง โอ้ เอาสมิงดำลองจะคำเนาะ เบิ่ง ไอ้สมิงด น่องมันเป็นน่องครับ ำโอ้ทายเบิ่งสมิงดำกินดูหอมครับหอมแซ่บพี่น้องแซ่บ คุณครับเอาไก่อบโอ่งเนาะพี่น้อง เลี่ยมหนายังสมุน โอ้เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็นี่สมีนะครับ เขาจะเข้าอย่างนั้นเขาอย่างนั้น คลิปหน้ามีอย่างดีๆพอกันไหมเมนูชาวทุ่งไก่ วันหน้าไอ้มืดเศร้าอบโอ่ง อืม วันหน้ามืดอบโอ่งพี่น้อง ครับอบโอ่งครับโอ่งใส่อบเนี่ยตัวนี้เลยครับนี่ดังไฟข้างในครับอบแล้วปิดฝาไว้ครับอันนี้ แซ่บพี่น้อง เมนูดีให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับไก่ก่อนล่าโอ้พี่น้องเนื้อมันช้ำเลยครับมันคือกันกับอบเตามันสิเนื้อช้ำข้างนอกมันสิกรอบข้างในมันสิช้ำ แซ่บเขาใส่เครื่องอบราคาแพงๆพี่น้อง พี่น้องเบิ่งข้างในทุกแบบ แซ่บหวาน แดงบ่แม่นหยังนะครับเครื่องปรุงมันโอเคครับพี่น้องล่าแล้วป่ะหนู คลิปนี้เท่านี้พี่น้องเนาะแซ่บพูดนะ ซิมลาบได้พี่น้องได้เป็นสร้าง อืม ผู้เฒ่าเป็นสร้างผัวหยาดนะพี่น้องนะ